สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมวิโรจน์ Landstop เช่นเคยนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปของทาง Landstop ซึ่งเป็นชุดเบรกชุดคิดนะครับแปลงจากดัมเป็นดิสในรถหลายๆรุ่นแล้วไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือในรถเล็กอย่างพวก City Jazz ที่หลังเป็นดัมวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรุ่นรถหลังที่เป็นดัมอีกรุ่นหนึ่งนะครับในรุ่นของ Nissan Terra นะครับซึ่งชุดนี้จะพิเศษนิดนึงก็คือว่าจะเป็นคาลิปเปอร์4พอร์ตพร้อมจาน380มิลแล้วอีกเป็นคาลิปเปอร์รุ่น R9 ของทาง Landstop ซึ่งวัสดุเป็นอลูมิเนียมด้วยซึ่งคาลิปเปอร์ตัวนี้สามารถจับจานได้ใหญ่มากใหญ่กว่ารุ่น R3 อยู่1ไซส์นะครับ R3 จับจานได้สูงสุดประมาณ355มิลส่วน R9 เนี่ยครับสามารถลงจานที่แม็กซิมัมที่380มิลเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า R9 กับหลังของ Nissan Terra เนี่ยจะมีขั้นตอนในการติดตั้งยังไงบ้างเชิญครับ
ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุดหลังของนิสสันเทียร่านะครับซึ่งเดิมคันนี้เป็นระบบดัมเบรกนะครับต้องย้ำว่าเป็นระบบดัมเบรกเหมือน Fortuner หรือรุ่นก่อนๆนะครับแล้วก็อัปเกรดมาเป็นระบบดิสโดยขยายจานแม็กซิมัมเลยนะครับสำหรับชุดหลังนี่เป็น380มิลซึ่งถือว่าใหญ่สุดสำหรับล้อหลังแล้วนะครับกับพร้อมกับคาลิเปอร์4พอร์ตตัวนี้ซึ่งหลังจากที่ทำการทดสอบวิ่งนะครับก็รู้สึกว่าเบรกหลังจากที่ติดตั้งชุดหลังแล้วครับรถมีความนุ่มนวลมากขึ้นซึ่งจากเดิมเนี่ยก่อนที่จะทำการติดตั้งผมได้วิ่งทดสอบดูรถจะมีอาการเบรกแล้วตื้อๆอยู่นะครับซึ่งอาการตื้อเนี่ยหายไปเลยเรื่องระยะเบรกไม่ต้องพูดถึงดีกว่าเดิมแน่นอนยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปของทาง Run Stop ว่าเรามีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับขอบคุณครับ